นะคะสายลุงก็พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวที่ทะเลหาดเจ้าหลาวนั่นเองนะคะที่จังหวัดจันทบุรีไม่ได้มีแค่ผลไม้นะยังมีทะเลให้เราเล่นอีกด้วยสนุกมากเลยมาตั้งแต่เช้าแล้วพาเพื่อนๆมากินข้าวกินลมชมวิวข้างทะเลเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะมาสวยมากๆเลยจะบอกว่าบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยสวยมากเพราะว่าน้ำทะเลที่นี่ใสแจ๋วเลยไม่เชื่อก็ตามกันมานะนั้นเดี๋ยวสายบุ้งไปขอเดินเล่นตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นไปว่ายน้ำดีกว่า